เมื่อเข้าใจ Author Checklist กันแล้วก็จะง่ายขึ้นสำหรับเราที่จะมองหา Message ที่แท้จริงของผู้เขียนใน Unit 1.32 Connotation and their Meanings เราจะทำความคุ้นเคยกับข้อความที่ผู้เขียนแฝงมาอย่างมีนัยยะทราบความแตกต่างระหว่าง denotation และ connotation และจะฝึกการอ่านระหว่างบรรทัดการอนุมานความและการสรุปความด้วยค่ะ Connotation หรือ denotation คืออะไรถ้าเรามีคำศัพท์ที่ไม่เข้าใจเราเปิด Dictionary คำศัพท์ที่พบใน Dictionary เป็น denotation ค่ะส่วนคำที่เป็น connotation ไม่สามารถหาความหมายได้ใน Dictionary เพราะมันคือนัยแฝงที่ผู้เขียนสื่อมาให้ผู้อ่านได้คบคิดผู้อ่านแต่ละคนอาจตีความหมายของคำนั้นเหมือนและแตกต่างกันขึ้นอยู่กับช่วงอายุวัฒนธรรมความเชื่ออารมณ์และประสบการณ์ส่วนตัวของผู้อ่านเช่นคำว่า unusual แปลกมีความหมายกลางๆนะคะแต่ถ้าถูกสื่อด้วย weird จะมีความหมายลบถ้าพอใช้ unique กลายเป็นความหมายบวกเลยค่ะคำว่า smell เช่น the smell of coffee กลิ่นของกาแฟประโยคนี้มีความหมายกลางๆแต่ได้ aroma of coffee aroma สื่อกาแฟที่มีกลิ่นหอมแต่พอใช้คำว่า stench จะให้ความหมายว่ากลิ่นกาแฟนี้ไม่น่าพึงประสงค์เลยรูปแบบ connotative ของ Apple คนแต่ละคนอาจมองไม่เหมือนกันนะคะเพราะมีอารมณ์และประสบการณ์ต่อคำว่า Apple ที่แตกต่างกันบางคนเมื่อนึกถึง Apple ก็นึกถึงผลไม้สีแดงบางคนอาจจะนึกถึงบริษัทและยี่ห้อเทคโนโลยีชื่อดังบางคนนึกถึงมลรัฐนิวยอร์กหรือบางคนอาจจะนึกถึงบาปเพราะแอปเปิลเป็นผลไม้ต้องห้ามที่พระเจ้าสั่งห้ามอาดัมและอีฟทานอาดัมและอีฟจึงตกอยู่ในบาปเพราะถูกซาตานหลอกให้ทานแอปเปิลค่ะ He is just another politician. What can we expect? เขาก็แค่นักการเมืองคนหนึ่งจะไปคาดหวังอะไรจากเขาได้การใช้คำว่านักการเมืองหรือ politician สามารถถูกนำเสนอได้ทั้งบริบทตรงและบริบทลบซึ่งในบริบทลบสื่อความหมายว่าคดโกงและไม่ซื่อสัตย์ได้ด้วยนะคะดังนั้นเพื่อระวังการใช้ความหมายของคำนี้นักเขียนบางคนจะเลี่ยงไปใช้คำว่า a state person แทนและอาจจะปรับโทนเสียงของประโยคลงมาว่า What do we expect from a state person หรือ What are the responsibilities of a state person แทนประโยคเดิมค่ะจากหนังสือของเจนออสตินเรื่อง Pride and Prejudice คำว่า Pride ถูกนำมาใช้ตลอดทั้งเล่มโดยคำว่า Pride มีความหมายว่าความพึงพอใจและความภาคภูมิใจที่มีต่อตนเองอย่างสุภาพอ่อนน้อมแต่อย่างไรก็ดีในเนื้อเรื่องคำว่า pride ยังได้นำมาใช้สื่อความหมายในแง่ลบอยู่หลายๆตอนเช่นเมื่อตัวละครหลักของเรื่องที่ชื่อดาร์ซี่มี pride หรือความทะนงตัวและหยิ่งในฐานะและชนชั้นของตนจนทำให้หญิงที่ตนแอบหลงรักอลิซาเบธเข้าใจผิดและในที่สุดก็ได้ปฏิเสธตนเพราะการมี pride จนเกินงามทำให้ดาร์ซี่แสดงปฏิกิริยาที่โง่เขลาและกระทำการตัดสินใจอย่างไร้เหตุผลในหลายๆเรื่องเห็นไหมคะว่า pride สามารถสื่อความหมายในแง่ลบได้ด้วยจากนวนิยาย Animal Farm ของ George Orwell มีการเปรียบเทียบเชิงสัญลักษณ์และการใช้นัยแฝงในการคัดเลือกสัตว์แต่ละชนิดไม่ว่าจะเป็นหนูที่เป็นตัวแทนของผู้ทรงอำนาจหรือไก่แกะและม้าซึ่งเป็นตัวแทนของชนแต่ละกลุ่มในสังคมที่โดนกดขี่โดยบรรดาหมูตัวอย่างประโยคจากบัญญัติ7ประการมีข้อความเขียนอยู่ว่า All animals are equal but some animals are more equal than others สัตว์ทุกชนิดเท่าเทียมกันแต่สัตว์บางชนิดเท่าเทียมกว่าข้อความนี้สื่อให้ทราบว่าผู้เขียนต้องการเล่นคำที่มีนัยแฝงเพื่อให้ผู้อ่านได้คิดเพราะในความเท่าเทียมกันไม่มีคำว่าเท่าเทียมมากกว่าหรือน้อยกว่าผู้เขียนต้องการชี้ให้ผู้อ่านเห็นว่าลัทธิสังคมนิยมอาจฟังดูสวยงามและสามารถส่งเสริมให้เกิดความเท่าเทียมกันได้ในสังคมแต่ในที่สุดแล้วความเท่าเทียมกันไม่มีอยู่จริง
เพราะเมื่ออำนาจตกอยู่ในมือของผู้ใดหรือกลุ่มใดก็ตามคนกลุ่มนั้นที่เคยเรียกร้องความเท่าเทียมก็จะกลับมาเป็นผู้ขอรับความเท่าเทียมมากกว่าโดยกอบโกยอำนาจและความสุขเข้าตนและพวกบนความเดือดร้อนของผู้อื่นเช่นพวกหมูในเรื่องนี้ล่ะค่ะ Reading between the lines คือการอ่านระหว่างบรรทัดหรือการอ่านเพื่อตีความสิ่งที่ผู้เขียนไม่ได้เขียนออกมาตรงๆในชีวิตจริงเราทำการอ่านระหว่างบรรทัดอยู่บ่อยๆทั้งเวลาสนทนาอ่านบทความดูภาพยนตร์แต่สิ่งที่สำคัญในการอ่านระหว่างบรรทัดในบทความหรือในตำราเราต้องมีวิจารณญาณในการวิเคราะห์มีการสืบค้นข้อมูลเป็นอย่างดีก่อนที่จะตีความหมายและสรุปได้ว่าที่จริงแล้วผู้เขียนต้องการจะสื่ออะไรตัวอย่างประโยคนะคะ To tell you the truth, I really like your work, but if you have added more colors or spice to it, it's gonna be a hell of a work. The truth is จริงๆแล้วดิฉันไม่ได้บอกความจริงกับคุณ I really like your work ตรงนี้หมายความว่างานของคุณก็แค่ใช้ได้และดิฉันยังไม่ได้ยอมรับงานของคุณนะคะเพราะมีคำว่า but เป็นคำที่สำคัญมากในประโยคนี้ but จะช่วยเราทราบว่าข้อความที่มาข้างหน้านั้นน่ะไม่น่าจะสื่อความหมายอย่างที่เห็น colors and spice คือสองสิ่งที่คุณขาดก็แปลว่างานของคุณน่ะจืดชืดมากทีเดียว hell แปลว่านรกในประโยคนี้ไม่ได้มีความหมายที่ไม่ดีนะคะกลับสื่อความหมายที่ดีซึ่งสื่อว่าถ้าคุณได้ทำอย่างที่ดิฉันบอกงานของคุณน่ะจะสุดยอดไปเลย